จะมาสอนวิธีทำอัดแก๊สมันเอาแม่ใครนะไม่ใช่หรอเห็นปะนี่นะครับผมคือถ้ามันไม่มีลูกสไลด์ค้างยิงบ่ได้แต่เราสามารถทำให้มันยิงได้ครับยิงเปล่าโดยที่ไม่ต้องใส่ลูกนี่ครับเราต้องมีไม้ปัดหูแล้วก็มีดอย่าทำตัดออกนะครับประมาณนี้นะฮะคือถ้ามันมีแก๊สมันจะยิงไม่ได้นะครับผมดูนะฮะยิงไม่ได้นัดเดียวแต่เราทำให้มันยิงได้วิธีครับขัดมันไว้อย่างนี้นะครับขัดอย่าให้ตรงนี้มันขึ้นมาโอเคนะครับผมขอบคุณครับ